วันนี้ผมมีเกมใหม่มาแนะนำซึ่งเป็นกระแสมากๆในตอนนี้จนแผ่นเกมขายจนหมดผมจึงสงสัยเลยไปซื้อแบบดิจิตอลดาวน์โหลดมาก่อนอื่นผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าผมคิดว่าเกมเนี่ยมันต้องไม่สนุกแน่นอนเพราะว่ามันไม่เหมาะกับผมแน่นอนดูซิว่ามันจะจริงไหมกับเกม Tomodachi Life, living the dream on Zero Dream Island. ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมที่ลงไว้ให้กับเครื่อง Nintendo Switch 1 และ Nintendo Switch 2 คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำระบบว่าเกมนี้มีอะไรให้เราเล่น และเกมนี้มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร มันสนุกจริงหรือเปล่า หรือแค่เป็นกระแส ซึ่งตอนแรกเกมจะให้เราตั้งชื่อเกาะ แล้วก็ใส่ชื่อเกาะเราลงไป ผมคิดเสมอเลยว่าเกมนี้มันสนุกได้ไงเนี่ยทำไมมีคนเล่น มันให้ทำอะไร มันจะสนุกตรงไหน แต่ผมก็สงสัยนะว่าร้านเขาขายแผ่นจนหมดอ่ะหรือเขาเอามันขายน้อยเฮ้ยเจ๋งนะนี่มันอ่านชื่อเราได้ด้วยเหรอจากนั้นเราก็จะมาสร้างตัวซึ่งก็จะเป็นผมจะสร้างแบบเขาเรียกอะไรแบบเบสิกก่อนก็สร้างตามเมนูไปเลือกทรงผมเลือกความยาวของผมเลือกสีผมเลือกรูปแบบของลูกตาเลือกคิ้วเลือกปากเลือกจมูกแล้วไงต่อมันก็จะสุ่มมาอย่างนี้เหรอเสร็จปุ๊บเราก็จะลองไปสุ่มดูพอเราเลือกมันจะสุ่มไปเรื่อยๆโอเคผมเลือกได้แล้วเอาตัวนี้แหละแต่ขอจัดแบบละเอียดอีกทีนึงหน่อยดูซิการจัดแบบละเอียดมีอะไรให้ทำบ้างเห็นเขาบอกว่าการสร้างตัวละครเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆผมเลยเอาวิธีการสร้างตัวละครให้พวกคุณดูซึ่งปกติถ้าเป็นเกมอื่นผมควรจะเอามันออกถูกไหม โอเคมันก็จะให้ปรับหน้าปรับทรงผมมีทรงผมให้เลือกผมว่าน้อยไปหน่อยนะหน้ามีแค่นี้เองคือมันปรับโครงสร้างหน้าไม่ได้เนี่ยข้อเสียใหญ่เลยคือโครงสร้างหน้าน่ะมันควรจะปรับได้มั่งไม่ใช่มีแค่หน้าไม่กี่หน้ามาให้เราเลือกลูกตาก็น้อยแสงเงาของลูกตามีไม่กี่อันเองอันนี้คือจะเป็นการปรับความสูงและความอ้วนของตัวละครโอเคตอนนี้ตั้งชื่ออันนี้คือเราจะได้ระบบเป็นพระเจ้าผมเลยตั้งชื่อนี้ว่าซันลูกชายผมแล้วกันเพราะผมซีโร่เนี่ยจะเป็นพระเจ้าไม่ใช่ตัวละครที่เล่นโอเคเพศก็เพศชายโอเคตั้งวันเกิดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ได้ตั้งเสียง My name is Sun. My name is Sun. เสียงไหมโอเคคือเอาเราปรับกันเองดีกว่า My name is Sun. My name is Sun. My name คั is สตอม Sun. น่าจะดี My กว่าสุ่ม name เพราะ is สุ่ม Sun. มันเมื่อกี้ไม่ได้เรื่อง My เลย name ฟัง is ไม่รู้เรื่อง Sun. My name is Sun. Oh, how does this voice sound? โอ้ประมาณนี้เลย My ผม name เอา is ประมาณนี้ Sun. แหละอันนี้ปรับ personality บุคลิกภาพเอาประมาณนี้ เลือกคู่เดทผมเป็นคนดีผมเอาทุกเพศได้ ผมไม่เลือกเพศไม่หรอกมันดูตลกดีเวลามันเกิดเหตุการณ์ โอเคไปเลยคุณคือประเภทภายนอกดูนิ่งแต่ในหัวคิดอยู่47เรื่องพร้อมกันเวลาคนอื่นแพนิคคุณจะเป็นคนพูดว่าเดี๋ยวก่อนขอวิเคราะห์ก่อนเวลามีดราม่าในเกาะคุณน่าจะเป็นคนยืนกอดอกดูและพูดว่าปัญหานี้แก้ได้ด้วยการคุยกันโอเคเรามาดูกันว่าเขาจะพูดอะไรกับเราอันนี้เราต้องเลือกมือเรานะว่าเราจะเป็นมือยังไงแต่ผมว่าไม่เห็นสี You're ไม่เห Zero มือนเลย Dream's caretaker, right? What should I call you? คราวนี้เราจะตั้งชื่อเราแล้วผมก็ชื่อซิโร่ Zero, let's hang out again tomorrow. Okay, Zero. Let me know anytime if you want me to call you something else.
หลังจากนั้นเขาก็จะบอกเขาหิว I'm เราต้องเอา famished. อาหารให้เขากิน I need some food in me. เราก็ต้องไปซื้ออาหารจากร้านขายอาหาร ซึ่งอาหารน่ะมันจะสุ่มประจำวันไม่เหมือนกัน เพราะว่าผมเล่นมา2วันแล้ววันแรกกับวันที่2ผมเห็นว่ามันไม่เหมือนกัน Come. เนี่ยมันจะเป็นอาหารแบบเป็นภาพอ่ะก็กด X I'm เพื่อ famished. ให้ I need some food in me. ก็เลือกอาหารให้เขาเอาไปเลย Yum. ซึ่งจะมีความชอบไม่เหมือนกันแต่ละอาหารบางทีอ่ะเมนูอาจจะไม่เป็นเมนูที่เขาไม่ชอบเลยก็ได้ Come. Good evening. หลังจากนั้นผมไปสร้างตัวละครตัว I ที่ want to be friends with Celine. Cub. 2แล้วเขาจะต้องการให้เราอ่ะ What should we talk เลือก about? คีย์เวิร์ดที่จะคุยกับตัวละครตัวนั้น เราก็ต้องเลือกคีย์เวิร์ด What did ว่าเรา you จะ have in คุยเรื่อง mind? อะไร เป็นคนเป็นสิ่งของหรือเป็นกิจกรรม ผมก็เลือกกิจกรรมเอาเป็นอะไรเอ่ยเอาเป็นเกมมิ่งแล้วกันเขียนง่ายดีนะเกมมิ่ง Gaming. Got it. I'll go talk to her about gaming. Cub. มาดูกันว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ยังไงเกิดขึ้น Good evening, Celine. Do you feel like talking about gaming? Okay, but check this out. Visualize gaming. Who do you want to join you? I mean, it's not just because you're asking, but I'd pick you, Cub. Oh. Well, in that case, I'm gonna pencil you in for gaming ASAP. คือบทการพูดของเกมเนี่ยมันจะสุ่มๆมันเหมือนเราคีย์เวิร์ดเราไปสุ่มกับประโยคอื่น ดูมั่วๆซั่วๆมันจะไม่ใช่ AI นะมันจะเป็นการแรนดอมมากกว่า คือสมัยเนี่ยคือมันเป็นยุค AI แล้วแต่ Nintendo เขาจะล้าหลังไป2สเต็ปเสมอซึ่งเมื่อเราสนิทกันแล้วเราสามารถตั้งชื่อเล่นให้แก่ตัวละครได้ ประมาณว่า2คนนี้จะเรียกชื่อเล่นโดยเฉพาะระหว่าง2คนซึ่งก็เป็นระบบที่โอเคอยู่ Good evening. แล้วเรามากันเลย แล้วคราวเนี้ยเราจะมาดูของจริงกัน ระบบการวาดหน้าตัวละคร ซึ่งเขาบอกว่าระบบนี้เจ๋งสุดๆ ต้องเลือกแบบโปรนะแบบธรรมดามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบโปรมันดูดีกว่าทำได้เยอะกว่า ซึ่งเขาจะเล่นกันเป็นประมาณว่าสร้างตัวละครคอสเพย์บ้างบางทีก็เป็นตัวละครออริจินอลเท่ๆบ้าง เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนผมลืมเรื่องสำคัญอะไรไปสักอย่าง หลังจากพยายามอยู่สักพักหนึ่งลองดูลองวาดดูว่ามันเป็นยังไง คือ ใช้จอยวาดยากมากๆเลยบอกให้ก่อน คือมันคือที่ใช้นิ้วอ่ะมันจะง่ายกว่า แต่ผมก็วาดห่วยอยู่ดีนั่นแหละ อ่ะมาตั้งค่าตัวละคร ตัวนี้ผมให้เป็นผู้ชาย เพราะว่าผมชอบอะไรที่มันแตกต่าง ใส่ชุดผู้หญิงนี่ ลูก้าคือประเภท คนที่เดินเข้าห้องมาแล้วบรรยากาศดีขึ้นทันที You're เวลาคนทะเลาะกัน zero? เธอจะพูดว่า Right. ใจเย็นก่อนนะ It's มาคุย nice กัน to ดี meet you. ๆ เวลามีคนเศร้า เธอจะเป็นคนเอาขนมหรือชานมไปให้เงียบ It warms เวลาทุกคนเครียด my heart to see เธอจะยัง my ยิ้มแบบ friends นุ่มๆเหมือน having a เดิม good time. ตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่ผมวาดเอง Anything I can do to ซึ่ง help, ผมมาสังเกตแล้ว I will. เฮ้ยมันดูดีกว่า I hope ไอ้ we แบบ get along well. แบบที่ว่าป้านแบบสำเร็จรูปอ่ะ มันดูแบบมีมิติกว่า แล้วก็ดูเท่กว่า เรามาเทียบเลย เอาผมมันลอยเหมือนใส่หน้ากากเลย Have we? สงสัยทำพลาด My name is Luca. Hello there, Luca. I'm known เนี่ย as ผมมันลอย Celine. ออกมาเหมือนใส่หน้ากาก แต่ถ้าเกิดมองหน้าตรงนั้นอย่างสวยอ่ะ ถ้าเกิดเทียบกับไอ้ตัวด้านขวาเนี่ย I like fish on a tart. ผมวาดนะ คนที่เล่นอ่ะควรจะวาดภาพทุกคน ขนาดผมวาดกากๆเนี่ยมันยังดูดีกว่าตัวออริจินอลที่ว่าเขาสร้างมา Good
ตอนนี้เราได้ร้านเสื้อผ้ามาแล้ว We interrupt to bring you some breaking news. Here's what's happening on our island. At long last, Zero Dream has its very own clothing shop. ซึ่งเราสามารถเลือกซื้อเสื้อผ้าได้ต้องใช้เงินในการซื้อ ซึ่งจะมีเสื้อผ้าแบบปกติกับเสื้อผ้าแบบประจำวัน ซึ่งเสื้อผ้าประจำวันน่าจะสุ่มมาทุกๆวันไม่เหมือนกัน ปัญหาคือเราไม่มีเงินซื้อทุกอันนะสิ เดี๋ยวเรามาลองแต่งตัวดู ผมก็เอาเสื้อผ้าให้ลูกะ โอ้ น่ารัก สมแล้วที่เป็นผู้ชาย เอ๊ะ ผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว ผมว่าผมรู้วิธีแก้ไขทรงผมแล้ว ไหนลองดูซิจะเป็นยังไง เอาหมวกให้ใส่เลย โอ้นี่มันผักชีโรยหน้าชัดๆ สุดยอด ดูสวยขึ้นมาทันตาเห็นดูเป็นมืออาชีพ ลองดูซิว่าคุยกับ Luca, ตัวละคร good จะเป็นยังไง afternoon. โอ้ Celine, ดูดีขึ้น hey อยู่ there. Expensive looking base watch will doubt a bit. คราวนี้ผมจะลองมาสร้างตัวละครคอสเพย์มั่ง ผมอยากรู้ว่าเราสามารถสร้างเสื้อผ้าให้เราจะดูเหมือนจริงขนาดไหน คิลาลาคือประเภท เดินเข้าห้องมา 5 วินาที คนทั้งห้องรู้แล้วว่าเธอมา เวลามีงานเกาะ เธอจะเป็นคนเปิดเพลงก่อน เวลาคนอื่นเขิน เธอจะพูดแทนหมดแล้ว เวลามีเรื่องใหม่ๆ เธอจะเป็นคนพูดว่า ไป ลองเลย Huh. โอเค เดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะลองแต่งชุดให้เหมือนในการ์ตูนเลย แต่ต้องรอมันปลดก่อน I'm Carrara. ต้องรอสักพักหนึ่ง Here's what's happening on our island. A renovation center has officially opened on Zero Dream. The local TNC Reno Home Supply sells interior sets, which can breathe new life into residents' homes. ตอนนี้เราสามารถสร้างห้องเขาเรียกอะไรซื้อห้องได้เป็นธีมของห้อง ไม่สามารถแต่งเองได้แบบเหมือน Animal Crossing ที่ว่าเอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่ได้ มันเป็นธีมที่เขาเลือกไว้ให้อยู่แล้ว แต่สามารถเปลี่ยนสีได้เนี่ยตอนนี้ห้องเราจะเป็นห้องโล่งๆพอเราเปลี่ยนการตกแต่งภายในเสร็จปุ๊บห้องก็จะเปลี่ยนไปห้องจะดูมีเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมา ห้องจะมีความชอบของตัวละครไม่เหมือนกันยกตัวอย่างห้องเนี่ยตัวละครผมชอบอยู่แต่ไม่ได้ชอบที่สุด และตัวเกมจะมีมินิเกมด้วยระหว่างเล่น I'm ยกตัวอย่าง feeling มินิเก competitive. มนี้ Do you เป็น want to Zoom play quiz Zoom quiz? ให้เราทายปริศนาจากภาพที่ซูม Here's your first zoomed in item. What do you think it มาปุ๊บ is? มีแต่สีเลยเว้ย สายไหมแล้วกันคงไม่ The ใช่ answer is ซูชิหรอก cotton candy. Next, your second zoomed in item. ไหนต่อ What ไป do คือ you think it is? อ๋อที่ผมรู้จักกล่องเก็บกล่องแค่กล่องไข่มุก The อะ answer is pearlescent accessory case. And finally, the last zoomed in item. What do เป็น you อาหาร think it เหรอ is? แกงกะหรี่เหรอโลโคโม The โค correct answer อาหาร is ฮาวาย Loco Moco. Congratulations. แล้วพอเราชนะแล้วเราจะได้เลือกรางวัล เป็นกล่องสุ่ม Time for your prize. ผมเลือก Go ahead, pick one. อันไหนดีเนาะอันกลางเลย ผมดูไม่ออกนะว่าอันไหนเป็นอันที่ดีที่สุด Oof. Sorry. My mind was somewhere else. No, it's my fault, Cub. Are you okay? Yeah, I'm fine. Then we're both fine. Good.
Stay safe out there, cub. สาวคนแรกที่ตกหลุมรักซันเหรอ I เป็น can't สาว stop อย่างนี้ thinking นี่นะ about sun โอ้ตาย lately. What's going on here? Am I falling for sun? เอาให้เขาไปมันเป็นความรักนั่นแหละ This is love. I want to start dating Sun and live happily ever after. We interrupt to bring you some breaking news. Here's what's happening on our island. A pallet house workshop has opened on ซึ่งตอนนี้เรา Zero สามารถวาดอาหารของเราได้แล้ว มาดูซิผมวาดเป็นอะไร ดูออกไหมเอ่ย Pad Rappel. ใช่ มันคือผัดกะเพรา Pad Rappel. แล้วจากนั้นเราสามารถตั้งอาหารได้ว่ามันเป็นรสชาติยังไง รสชาติเผ็ดเนาะผัดกะเพราผมเลือกเป็นมิตดิสเพราะว่านี้ไม่ใช่ข้าวราดผัดกะเพราผัดกะเพราเนี่ยผมชอบกินร้อนๆผมไม่ชอบกินรูมเทมเปอเจอร์อันนี้จะเป็นไซส์ของจานผมว่าไอ้ใหญ่มันก็ใหญ่เกินไปนี่ผัดกะเพราดูไกลๆก็เหมือนอยู่ลองไปชิมดูซิ Yum. ซึ่งเกมเนี่ยผมเห็นคนที่ว่าเล่นเถื่อนหรือคนเล่นในมอดนะเขาสามารถเอาภาพจริงไปใส่ในเกมได้เลยซึ่งในเกมทำไม่ได้เราต้องวาดเองอันนี้ผมจะลองมาสร้างเสื้อผ้าให้คิราระดูว่าผมจะสร้างได้เหมือนในการ์ตูนไหมซึ่งผมมาดูมาแล้วเสื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างน่าผิดหวังนะเพราะว่ารูปแบบมันน้อยมากเลยอย่างเนี้ยมันเหมือนกันเลยเสื้อเนี่ยเสื้อเหมือนจะเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเสื้อผู้หญิงมันจะแปลกหน่อยเนี่ยยกอย่างเสื้อพวกกิโมโนพวกเนี้ยดูดีเพราะฉะนั้นคนที่คอสเป็นพวกซามูไรจะเยอะหน่อยพวกดาบพิฆาตอสูรผมเคยเห็นเยอะเพราะว่ามันสามารถทำเสื้ออย่างนั้นได้อันนี้คือผมลองทำดูเสื้อคิราระให้ดูแบบโชว์สะดือหน่อยแล้วก็พอใส่ก็จะประมาณนี้รู้สึกว่าน่าจะต้องสั้นกว่านี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว YouTube แบนประมาณนี้แหละขอสรุปความคิดเห็นของผมนะสำหรับเกมนี้ความสนุกที่สุดของเกมเนี่ยดันเป็นการที่เราได้รับวาดรูปเพราะเกมเนี่ยเราจะได้วาดรูปทุกอย่างเลยตั้งแต่อาหารเสื้อผ้าตัวละครซึ่งถ้าคุณไม่วาดนะเกมมันจะดูแบบจืดไปทันตาเห็นเลยเหมือนที่คุณไปดูคลิปแบบ Official ที่เขาไม่ได้วาดเองนะมันจะดูแบบไม่มีอะไรเลยซึ่งผมบอกเลยต่อให้คุณไม่มีทักษะวาดเหมือนผมเนี่ยก็ยังดูดีกว่าที่ใช้หน้าตาตัวละครปกติซึ่งเกมเนี่ยความสนุกมันจะเหมือนเรากำลังดูมดแต่ว่าเราสามารถวาดตัวมดได้ทาสีตัวมดได้ข้อเสียคือเกมนี้ไม่มีเทคโนโลยีใหม่เลยเป็นเทคโนโลยีเก่าล้าสมัยปัจจุบันเรามาถึงยุค AI แล้วมันควรใช้ AI ในการทำมากกว่านี้อย่างเช่นการความคิดของตัวละครน่าจะเป็น AI ไม่ใช่สุ่มๆผมไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ดีนะแต่มันเกิดมาช้าไปหน่อยมันเหมือนของที่ไม่ทันสมัยซึ่งปัจจุบันมันเป็นยุค AI แต่คนออกเกมเนี่ยควรจะออกมาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วน่าจะเป็นเกมที่ดังกว่านี้อีกลองคิดดูนะถ้าเกมนี้มีระบบ AI ไม่ต้องเป็น AI วาดภาพนะเพราะ AI วาดภาพเนี่ยมันทำให้เกมนี้เสียเสน่ห์ไปแต่ขอให้เป็น AI แบบการคิดอย่างเช่นให้ตัวละครคุยกันแบบ AI ดูตัวละครที่เป็น AI คุยกันหรือเราเขียนคำสั่งให้มันเป็นเกมอยากได้ธีมแนวไหนก็เขียนไปอย่างเช่นแนวสงครามแนวอัศวินแนวเวทมนต์แนวซามูไรมันคงสนุกมากกว่านี้หลายเท่าแต่ก็อย่างที่ผมว่าล่ะ Nintendo เขาช้ากว่าคนอื่นไป2 ก้าวเสมอเขาทำโปรเจกต์ถ้าเกิดเกมนี้ออกมาเมื่อ6 ปีที่แล้วมันจะเป็นเกมที่ดังมากๆกว่านี้อีกเพราะเกมเนี้ยระบบยังเป็นระบบสุ่มคำอยู่สุ่มเหตุการณ์คำพูดสุ่มมันจะสุ่มจากคีย์เวิร์ดที่เราเคยให้ตัวละครไปซึ่ง
บางทีมันก็เป็นประโยคมั่วๆซั่วๆแต่มันก็ตลกดีอีกแบบหนึ่ง Cross-dressing? สำหรับคนที่ว่าคิดว่าจะ I ซื้อ think ดี you're ไหม right. คนที่แบบ I'll ผู้ go ชายอย่าง talk ผ to มเนี่ย him. ตอนแรกเนี่ยอาจจะคิดว่ามันไม่น่าซื้อหรอก แต่คุณลองได้วาดภาพดูนะ มันเพลินกว่าที่คิดนะ ผมบอกไว้เลย มันเพลินกว่าที่คิด ผมแนะนำนะ ถ้าคุณเป็นลูกหลานนะผมแนะนำให้ซื้อ เพราะว่าเกมนี้มันฝึกทักษะหลายอย่างเลย ทั้งการวาดรูปทั้งภาษา Well, if the แต่ two ผม of หวัง us ว่า live คงไม่มีเหตุ together, การณ์แบบ what's รุนแรง something อยู่ใน you เกม think นะ we'd enjoy doing แต่ Nintendo every เขาไม่ทำ day? หรอก เขาทำเกมสำหรับเด็ก สรุปนะเกมนี้ไม่ใช่เกมแบบ Let's say Animal it Crossing นะ together. เกมนี้จะเป็นเกม On แบบ three. เน้นการ One, วาดรูป two, three. แล้วก็ดูตัวละครเราเล่นเอง Cross-dressing? ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นอกจากให้ตัวละครดำเนินเนื้อเรื่องของตัวมันเอง กับใส่คีย์เวิร์ดเข้าไปสำหรับผมนะ Turns out we're ใคร not on สน the ใจเกม same เนี่ย page. ผมแนะนำลองซื้อได้เลย I don't think living เกมไม่ได้ together เลว is a ร้าย good แต่ idea. แค่มันไม่ได้แบบ มันแค่ทำได้ไม่หลากหลายเท่าไหร่ มันเน้นที่การวาดภาพกับการฝึกทักษะ ซึ่งถ้าคุณอยากลองวาดภาพเล่นอ่ะ เกมเนี้ยโอเคอยู่ แต่ทำได้ไม่เยอะนะ บอกไว้ก่อน มันไม่ทำได้มากมายขนาดนั้น นี่คงไม่ใช่เกมที่เพอร์เฟกแบบ สุดยอดเหมือน Animal Crossing อ่ะผมบอกไว้เลยว่ามันยังไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เจ๋งในแบบของมัน โอเคท่านพอแค่นี้ล่ะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ I feel like Zero is watching me.